สวัสดีค่ะพบกับ Insight AI Brief ฮ่องเซงนะคะวันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นเมทวนรหัส 3690HK กันค่ะก่อนจะไปฟังรายละเอียดกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทีมงานค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องผลประกอบการล่าสุดของเมทวนแล้วก็แผนในอนาคตรวมถึงมุมมองของนักวิเคราะห์ด้วยค่ะว่าเขามองยักษ์ใหญ่ด้านบริการ On Demand ของจีนรายนี้ยังไงกันบ้างครับเราจะมาดูกันว่าท่ามกลางการแข่งขันที่ต้องบอกว่าดุเดือดมากๆนะครับแล้วก็การขยายธุรกิจไปต่างประเทศเนี่ยเมทวนเขามีทิศทางเป็นยังไงต่อไปค่ะเริ่มกันที่ภาพรวมก่อนเลยนะคะเมทวนก็ยังถือว่าเป็นผู้นำตลาด Delivery แล้วก็พวกบริการท้องถิ่นในจีนอยู่ใช่ไหมคะถึงแม้จะมีคู่แข่งโหดๆอย่าง JD.com หรือ Alibaba ก็ตามใช่ครับยังคงเป็นเบอร์หนึ่งที่แข็งแกร่งมากแต่ว่าความท้าทายก็มีเยอะอย่างที่บอกไปคือการแข่งขันแล้วก็เรื่องการลงทุนเพิ่มนี่แหละครับที่มันจะกดดันกำไรได้แล้วผลประกอบการไตรมาส 1 ปี 2025 ที่เพิ่งออกมาล่ะคะเป็นยังไงบ้างตัวเลขถือว่าออกมาดีเลยครับดีกว่าที่คาดกันไว้พอสมควรเลยรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 8.66 หมื่นล้านหยวนเพิ่มขึ้น 18.1% โหไม่น้อยเลยนะคะครับแล้วกำไรสุทธิเนี่ยพุ่งไปถึง 87.3% เลยครับเป็น 1.01 หมื่นล้านหยวนโอ้โหกำไรโตเยอะมากใช่ครับแล้วถ้าดูตัว adjusted net profit หรือกำไรสุทธิปรับปรุงที่ปกติเขาใช้ดูกระแสเงินสดจากการดำเนินงานจริงๆนะครับอันนี้ก็เพิ่มขึ้น 46.2% เป็น 1.09 หมื่นล้านหยวนแสดงว่าธุรกิจหลักจริงๆยังไปได้ดีมากถูกต้องครับตัวธุรกิจหลักที่เรียกว่า core local commerceพวก Food Delivery กับ Meituan Insta Shopping เนี่ยกำไรจากการดำเนินงานส่วนนี้คือ 1.35 หมื่นล้านหยวนเลยนะครับโตขึ้น 39.1% แล้วพวกธุรกิจใหม่ๆล่ะคะเห็นว่ามีไปต่างประเทศด้วยครับส่วนธุรกิจใหม่หรือ New Initiatives เนี่ยตัวเลขขาดทุนลดลงเยอะเลยเหลือแค่ 2.3 พันล้านหยวนหลักๆก็มาจากการปรับปรุงประสิทธิภาพภายในแล้วก็การเติบโตของธุรกิจในต่างประเทศอย่างคีตาครับคีตาที่ไปทำตลาดที่ฮ่องกงกับซาอุใช่ไหมคะใช่ครับตัวนั้นเริ่มเห็นผลแล้วขาดทุนในภาพรวมของธุรกิจใหม่ก็เลยลดลงแต่ถึงจะดูดีนะคะก็เห็นว่ามีแรงกดดันอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าคือ Q4 ปี 24ใช่ครับอันนั้นมีปัจจัยเรื่องฤดูกาลเข้ามาเกี่ยวด้วยนิดหน่อยทำให้รายได้ถ้าเทียบ QOQ มันลดลงเล็กน้อยครับแล้วก็มีเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเหรอคะหลักๆก็เป็นค่าการตลาดครับแล้วก็การวิจัยพัฒนาโดยเฉพาะเรื่อง AI ที่เขาลงทุนเพิ่มขึ้นอันนี้ก็เพื่อเตรียมสู้กับการแข่งขันแล้วก็รองรับการขยายตัวในอนาคตด้วยครับเข้าใจค่ะทีนี้มาดูเรื่องแผนในอนาคตกันบ้างดีกว่าค่ะเห็นว่ามีประกาศลงทุนก้อนใหญ่เลยใช่ครับอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากมีทวนประกาศจะลงทุนถึง 100,000 ล้านหยวนใน3 ปีข้างหน้าครับแสนล้านหยวนเยอะมากนะคะลงทุนไปกับอะไรบ้างคะเนี่ยคือไม่ใช่แค่ขยายธุรกิจนะครับแต่เขาเน้นไปที่การสนับสนุนร้านค้าด้วยมีโครงการชื่อ Bright Kitchen ช่วยยกระดับมาตรฐานครัวของร้านค้าพาร์ทเนอร์ช่วยร้านค้าครับแล้วที่สำคัญอีกอย่างคือเขาจะปรับปรุงสวัสดิการให้ไรเดอร์ด้วยครับทั้งเรื่องประกันอุบัติเหตุให้ครอบคลุมมากขึ้นแล้วก็มีแผนนำร่องเรื่องเงินบำนาญให้ไรเดอร์ด้วยโหการลงทุนเพื่อสังคมเพื่อพาร์ทเนอร์เพื่อพนักงานแบบนี้น่าสนใจมากค่ะแต่มันจะกระทบต้นทุนต่อออเดอร์หรือความสามารถในการทำกำไรระยะสั้นหรือเปล่าคะแน่นอนครับอันนี้เป็นจุดที่นักวิเคราะห์ก็จับตามองอยู่เหมือนกันคือมันอาจจะกระทบต้นทุนในระยะสั้นถึงกลางได้แต่ในระยะยาวเนี่ยก็อาจจะสร้างความได้เปรียบเรื่องภาพลักษณ์แล้วก็การรักษาคนทำงานซึ่งสำคัญมากกับธุรกิจแบบนี้ครับแล้วเรื่องการขยายไปต่างประเทศล่ะคะเห็นว่าก็จริงจังเหมือนกันจริงจังมากครับนอกจากคีตาที่ทำได้ดีในฮ่องกงกับซาอุแล้วเนี่ยเขาก็มีแผนจะขยายไปยังกลุ่มประเทศ GCC อื่นๆเพิ่มเติมด้วยครับ GCC นี่คือกลุ่มประเทศความร่วมมืออ่าวอาหรับใช่ไหมคะใช่ครับแล้วก็มีข่าวใหญ่คือประกาศจะลงทุน 1,000 ล้านดอลลาร์ใน5 ปีเพื่อบุกตลาดบราซิลด้วยครับโอ้โหไปไกลถึงบราซิลเลยแสดงว่ามองตลาดโลกจริงจังมากครับผมแล้วก็ยังเน้นเรื่องการใช้ AI พัฒนาแพลตฟอร์มอย่างต่อเนื่องด้วยฟังดูเป็นการลงทุนที่เรียกว่าทะเยอทะยานมากเลยนะคะทั้งในประเทศมหาศาลทั้งขยายไปทั่วโลกพร้อมๆกันแบบนี้นักวิเคราะห์เขามองเรื่องผลกระทบต่อกำไรในระยะสั้นยังไงบ้างคะครับนักวิเคราะห์หลายเจ้าก็คาดการณ์คล้ายๆกันครับว่า
ในไตรมาส 2 ของปี 2565 เนี่ย อัตรากำไรอาจจะลดลงได้ เพราะอะไรคะ ก็เพราะต้องมีการใช้จ่ายโปรโมชั่นเงินอุดหนุนต่างๆ เพิ่มขึ้น เพื่อสู้กับคู่แข่งในจีน แล้วก็ต้องรองรับต้นทุนการขยายธุรกิจไปต่างประเทศด้วยครับ อันนี้คือความท้าทายเรื่องการรักษาสมดุลที่ว่าไว้ตอนต้น เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญสำหรับนักลงทุน ราคาหุ้นตอนนี้นักวิเคราะห์มองกันยังไงบ้างคะ ยังน่าสนใจอยู่ไหม ความเห็นก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับ แต่ถ้าดูภาพรวมส่วนใหญ่ก็ยังแนะนำซื้อหรือไม่ก็ถือครับ มีตัวเลขเป้าหมายคร่าวๆไหมคะ ครับ ถ้าอิงจากข้อมูลของ Tip Ranks ราคาเป้าหมายเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 163.67 ดอลลาร์ฮ่องกง 163.67 ดอลลาร์ฮ่องกง ครับ แต่ถ้าไปดูข้อมูลที่ทาง Globlex รวบรวมมา อ้างอิงจากนักวิเคราะห์ 40 ราย ราคาเป้าหมายเฉลี่ยจะอยู่ที่ 188 หยวน ซึ่งถ้าแปลงเป็นดอลลาร์ฮ่องกง ก็น่าจะอยู่ราวๆ 204 ดอลลาร์ฮ่องกงครับ ก็ยังมีอัพไซด์อยู่พอสมควรนะคะ ถ้าเทียบกับราคาปัจจุบัน ใช่ครับ แต่ก็มีบางเจ้าที่ปรับลดเป้าลงบ้างเหมือนกัน อย่างเช่นที่ไหนคะ ก็มีอย่าง China Galaxy International ครับ ปรับเป้าลงเล็กน้อย เหลือ 166 ดอลลาร์ฮ่องกง หรืออย่าง Bernstein ที่ปรับคำแนะนำเป็น Market Perform หรือถือ เพราะอาจจะกังวลเรื่องอัตรากำไรระยะสั้นอย่างที่เราคุยกันไป ค่ะ แต่ว่าโบรกเกอร์ใหญ่อื่นๆ อย่าง Citi, Nomura หรือ Jefferies เนี่ย ส่วนใหญ่ยังคงเป้าหมายในเชิงบวกอยู่ครับ มองว่ายังมีโอกาสเติบโตได้อีก สรุปแล้วเมทวนตอนนี้ก็เหมือนกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญเลยนะคะ ต้องบริหารจัดการการลงทุนก้อนใหญ่มากๆ ทั้งในประเทศเพื่อรักษาฐานที่มั่นเดิม ดูแลพาร์ทเนอร์ ดูแลสังคม แล้วก็ต้องสู้กับการแข่งขันที่ดุเดือดในตลาดโลกไปพร้อมๆกัน ใช่เลยครับ เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อจริงๆ สิ่งที่น่าคิดต่ออาจจะเป็นเรื่องที่ว่า การลงทุนในประเทศด้วยเม็ดเงินมหาศาลขนาดนี้เนี่ย แม้ว่าจะดีในระยะยาวเรื่องความยั่งยืน ภาพลักษณ์ต่างๆ แต่มันจะกลายเป็นข้อจำกัดที่ทำให้การขยายตัวในต่างประเทศ สู้คู่แข่งที่อาจจะไม่ได้มีภาระตรงนี้เท่ากันได้หรือเปล่า อันนี้เป็นสมการที่เมทวนต้องหาคำตอบให้ได้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเลยครับ น่าติดตามมากค่ะ สุดท้ายนี้หากเพื่อนๆนักลงทุนสนใจหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษ อยากให้เรานำมาวิเคราะห์เจาะลึกก็บอกกันเข้ามาได้เลยนะคะ และอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Insight AI Bridge ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ ครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ข้อมูลที่เรานำเสนอวันนี้ ก็เป็นการสรุปและวิเคราะห์จากแหล่งข้อมูลต่างๆ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ